สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาทำรูปแบบสี่เหลี่ยมดอกเดซี่ง่ายๆกันนะคะ วันนี้เราใช้เข็มเป็นเบอร์สีนะคะ ไหมที่ใช้ก็จะเป็นไหมสีเหลืองแล้วก็สีขาวนะคะ อันดับแรกให้เราม้วนไหม1 รอบแบบนี้นะคะ ใช้นิ้วชี้นะคะ ต่อไปให้ใช้หัวเข็มสอดเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้จับลักษณะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นให้ม้วนกับม้วนขึ้นแล้วก็ดึงไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะให้เป็นวงลักษณะนี้นะคะต่อไปเราก็จะถักโซ่ไปด้วยกัน3โซ่นะคะ1 2 3แบบนี้ได้1เส้นแล้วนะคะต่อไปทำอีกครั้งหนึ่งม้วนไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะดึงไหมลอดผ่านทีละ2เส้นแบบนี้เส้นที่2เราจะถักแบบนี้นะคะแพทเทิร์นเดียวกันแบบนี้ทั้งหมดเราจะถักไปทั้งหมด12เส้นด้วยกันนะคะเมื่อได้ครบทั้ง12เส้นแล้วนะคะเราก็จะถักติดกับตัวแรกแบบนี้นะคะตัวบนโซ่ตัวบนนะคะต่อไปนะคะเราจะใช้เป็นไหมสีขาวนะคะให้สอดหัวเข็มลงบนระหว่างช่องเส้นที่เราทำไว้นะคะดึงไหมขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เริ่มถักโซ่ด้วยกัน2โซ่นะคะแล้วก็พันหัวเข็มขึ้นแบบนี้สอดลงไปที่เดิมช่องเดิมนะคะแล้วก็พันไหมสอดแค่1 ครั้งแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะดึงไหมสอดพันหัวเข็ม1 ครั้งแล้วก็ม้วนหัวเข็ม1 ครั้งสอดเข้าไปดึงขึ้นมาทำทั้งหมด6 ครั้งนะคะเราจะได้6เส้นด้วยกันนะคะในช่องเดียวกันแบบนี้ได้5เส้นแล้วเส้นสุดท้ายดึงลอดผ่าน2เส้นแบบนี้นะคะแค่1 ครั้ง6เส้นต่อไปให้ม้วนไหมแบบนี้แล้วก็ดึงลอดผ่านทั้งหมดนะคะแล้วก็ถักด้วยโซ่2ถักไป2โซ่นะคะต่อไปก็จะเป็นช่องถัดมานะคะพันหัวเข็ม1 ครั้งสอดลงช่องถัดมานะคะช่องระหว่างเส้นที่เราทำในรอบแรกนะคะช่องขั้นแบบนี้นะคะต่อไปเราก็ม้วนไหมลอดผ่าน2เส้นแบบนี้แล้วก็พันไหมใหม่นะคะทำแพทเทิร์นเดียวกันนะคะช่องละ6เส้นนะคะเราก็จะทำไปจนครบทุกช่องนะคะแบบนี้นะคะเมื่อเราจะได้ครบทุกเส้นแล้วนะคะเราก็จะปิดแถวนะคะเราก็จะเชื่อมตัวนี้กับตัวบนด้านบนสุดนะคะแล้วก็ดึงแล้วก็จัดเก็บตัดไหมให้เรียบร้อยแล้วก็จัดเก็บให้สวยงามนะคะลำดับต่อไปนะคะเราก็จะกลับมาใช้ไหมสีเหลืองเช่นเดิมนะคะแล้วก็สอดหัวเข็มลงตรงช่องระหว่างตัวดอกสีขาวที่เราทำนะคะช่องว่างนะคะตัวคันเราถักโซ่ไปด้วยกัน3โซ่แบบนี้นะคะพันหัวเข็ม1 ครั้งแล้วก็สอดหัวเข็มลงช่องเดิมดึงไหมขึ้นมาแล้วก็ลอดผ่านครั้งละ2เส้นเหมือนเดิมนะคะช่องนี้เราก็จะทำทั้งหมด3เส้นด้วยกันนะคะเมื่อเราได้ครบ3เส้นแบบนี้นะคะต่อไปเราก็จะพันหัวเข็มแล้วก็สอดหัวเข็มลงตรงช่องอีกช่องหนึ่งถัดมานะคะทำเหมือนกันค่ะถักไปด้วยกัน3เส้นนะคะเมื่อได้ครบ2ชุดแบบนี้นะคะช่องต่อไปเราก็จะถักเหมือนกันนะคะแต่ช่องนี้เราจะทำเป็น2ชุดนะคะในช่องเดียวกันถักให้ได้3เส้นแบบนี้นะคะต่อไปถักโซ่ไป2โซ่ค่ะ1 2ต่อไปให้พันหัวเข็มนะคะ
ถักอีก3เส้นด้วยกันนะคะแต่อยู่ในช่องเดียวกันแบบนี้นะคะเส้นที่1เส้นที่2แล้วก็เส้นที่3นะคะเราจะได้เป็นแบบนี้นะคะก็จะเป็นมุมของสี่เหลี่ยมนะคะในช่องนี้ก็จะมีทั้งหมด6เส้นแต่ว่าเชื่อมด้วยโซ่2โซ่นะคะต่อไปเราก็จะกลับมาทำเหมือนเดิมนะคะกลับมาช่องละ3เส้นเหมือนเดิมเราก็จะทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะคะจนครบทุกช่องนะคะเมื่อจะเสร็จแล้วนะคะเราก็ปิดเท้านะคะเชื่อมกับตัวบนสุดเลยนะคะตัวแรกก็เกือบจะเสร็จแล้วนะคะต่อไปเราก็จะปิดขอบนะคะเราจะมาตกแต่งตัวขอบเราก็สอดหัวเข็มลงไปดึงขึ้นมาครั้งละ2เส้นแบบนี้นะคะถักไปตามช่องแต่ละช่องตัวช่องของโซ่แบบนี้นะคะตัวบนถักไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะแต่เมื่อตรงถึงตรงมุมตรงขอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะทั้ง4มุมนะคะเราจะถักซ้ำ2เส้นนะคะถักอีกโซ่หนึ่งแบบนี้นะคะขอบก็จะเป็น2เส้นต่อไปก็ถักปกติเหมือนเดิมนะคะแต่ละช่องตามช่องเลยค่ะรูปแบบการถักสี่เหลี่ยมเดซี่ก็เป็นแบบนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ